สวัสดีค่ะพบกับ Buddhist History Channel นะคะกับดิฉันนัทปิยาค่ะในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของจารึกบางส่วนในสมัยทวารวดีที่มีการแปลออกมาแล้วนะคะค่ะดิฉันก็จะอ้างอิงข้อมูลการแปลนะคะจาก2แหล่งใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือจากของท่านอาจารย์ชเอมแก้วพลายนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรโบราณแล้วก็จารึกแล้วก็ฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอักษรจารึกเหล่านั้นบอกเรื่องราวสำคัญอะไรของผู้คนและพุทธศาสนาในยุคนั้นกันค่ะในตอนที่แล้วดิฉันได้นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของอักษรและวิวัฒนาการของอักษรต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งรวมถึงเมืองทวารวดีและเราก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันไปแล้วว่าจารึกในพุทธศาสนาสมัยทวารวดีนั้นมีความหลากหลายทั้งในด้านอักษรและภาษาเช่นอักษรปลวะภาษาบาลีสันสกฤตมอญและเขมรอักษรหลังปลวะภาษาบาลีสันสกฤตมอญและเขมรอักษรเขมรภาษาบาลีสันสกฤตเขมรและอักษรมอญภาษาบาลีและมอญค่ะเรามาเริ่มต้นที่จารึกภาษาบาลีกันค่ะจารึกภาษาบาลีเหล่านี้ช่วยเปิดหน้าต่างให้เราได้เห็นว่าบางทีชาวพุทธเถรวาทในสมัยทวารวดีอาจจะไม่ใช่พุทธเถรวาทนิกายเดียวกับปัจจุบันนี้ค่ะนอกจากนี้เราก็ยังได้ข้อสังเกตนะคะว่าชาวพุทธในสมัยทวารวดีนั้นไม่ได้มีการท่องจำคาถาภาษาบาลีอย่างตายตัวแต่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตามบาลีไวยากรณ์ของผู้รู้ค่ะจารึกเหล่านี้ได้แก่จารึกคาถาเยธัมมาและจารึกบทสวดที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งค้นพบมากที่สุดในภาคกลางโดยเฉพาะที่จังหวัดนครปฐมจารึกเอาไว้ทั้งตามระเบียงพระปฐมเจดีย์พระพุทธรูปก้อนอิฐและสถูปค่ะคาถาเยธัมมานี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระอัสสชิหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้ถ่ายทอดให้กับปริพาชกนามว่าสารีบุตรซึ่งในการต่อมาก็คือพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าได้รับฟังเนื้อความตามพระวินัยปิฎกในคัมภีร์มหาวรรคความว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจโยนิโรโทเอวังวาทีมหาสมโนติแปลว่าธรรมเราใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุของธรรมเหล่านั้นและความดับของธรรมเหล่านั้นเนื้อความจากจารึกอักษรปลวะภาษาบาลีสมัยทวารวดีซึ่งค้นพบที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11-12 ที่อาจารย์ชเอมได้ถอดคำจากอักษรจารึกที่เลือนรางออกมาเป็นดังนี้ค่ะเยธัมมาเหตุปะเยสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจโยนิโรโทเอวังวาทีมะสะมะซึ่งจากคำส่วนใหญ่ที่ถอดคำออกมาได้เราก็รู้ได้ว่านี่คือคาถาเยธัมมาจากคัมภีร์มหาวรรคแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราจะเห็นว่ามีคำที่ใช้ต่างกันเล็กน้อยคือจากคัมภีร์มหาวรรคใช้คำว่าเตสังเหตุงแต่บนศิลาจารึกใช้คำว่าเยสังเหตุงคำว่าเยสังเป็นคำสรรพนามแปลว่าคนนั้นสิ่งนั้นหรืออันนั้นและเตสังก็เป็นคำสรรพนามแปลว่าเขาเธอหรือมันสองคำนี้ใช้แทนกันได้และในคาถาข้างต้นคำว่าเยสังหรือเตสังใช้เป็นคำสรรพนามพหูพจน์ที่แสดงความเป็นเจ้าของให้กับกรรมในประโยคคือเหตุงดังนั้นเยสังเหตุงหรือเตสังเหตุงแปลว่าเหตุของธรรมเหล่านั้นการใช้คำนิบาตซึ่งเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้รูปประโยคมีความชัดเจนยิ่งขึ้นในภาษาบาลีสมัยทวารวดีที่แตกต่างไปจากรูปคำที่ใช้ในพระไตรปิฎกปัจจุบันไม่ได้ทำให้ความหมายของคาถาเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดค่ะแต่ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการใช้คำนิบาตที่แตกต่างกันนี้เป็นเพราะว่าพุทธศาสนาเถรวาทในสมัยทวารวดีมีความแตกต่างนิกายกับพุทธศาสนาในปัจจุบันหรือไม่ซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องหาข้อมูลอ้างอิงกันต่อไปค่ะยังมีจารึกคาถาเยธัมมาอีกหนึ่งจารึกที่น่าสนใจค่ะนั่นคือจารึกคาถาเยธัมมาที่ค้นพบที่ศาลเจ้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ค่ะเนื้อความในจารึกทั้งหมดคล้ายคลึงกับจารึกที่กล่าวไปแล้วข้างต้น
มีที่แตกต่างคือจารึกศิลาแผ่นนี้เพิ่มคำเชื่อมจะซึ่งแปลว่าและลงไปในคาถาด้วยคาถาประโยคเต็มจึงเป็นเยธัมมาเหตุปปภวาเยสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนติการเพิ่มคำเชื่อมจากที่แปลว่าและลงในคาถาบาลีก็ไม่ได้ทำให้ความหมายของรูปประโยคเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดค่ะแต่จากตรงนี้ก็ทำให้เราได้ข้อสังเกตค่ะว่าจารึกเยธัมมาอันหลังนี้น่าจะจารึกในช่วงเวลาหรือว่าจารึกด้วยบุคคลที่ต่างกลุ่มกันกับจารึกเยธัมมาที่ค้นพบที่บริเวณพื้นที่ขององค์พระปฐมเจดีย์ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นค่ะและนอกจากนี้เราก็ยังได้เห็นค่ะว่าชาวพุทธในสมัยทวารวดีนั้นไม่ได้มีการท่องจำคาถาอย่างตายตัวทุกคำแต่ว่าเมื่อจารึกนั้นก็จารึกตามความเข้าใจในหลักภาษาบาลีไวยากรณ์ของผู้รู้นั้นค่ะจากการค้นพบจารึกคาถาเยธัมมาอยู่มากที่จังหวัดนครปฐมทำให้อาจารย์ชเอมตั้งข้อสันนิษฐานว่านครปฐมอาจเป็นเมืองแรกในดินแดนสุวรรณภูมิที่พระธรรมทูตคือพระโสนเถระและพระอุตรเถระในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาถึงและเผยแผ่พุทธศาสนาค่ะเอาละค่ะต่อไปเราจะมาดูกันที่จารึกที่ทำให้เราได้เห็นว่าชาวพุทธในสมัยทวารวดีนั้นน่าจะรักในการทำสมาธิหรือธรรมปฏิบัติอาจจะมีการปฏิบัติธรรมกันอยู่เป็นนิดค่ะซึ่งอย่างน้อยนะคะจารึกเยธัมมาที่พบในภาคกลางเป็นจำนวนมากนี้ก็ช่วยยืนยันสมมุติฐานนี้ค่ะและนอกจากนี้ก็มีจารึกทรัพย์จำปาหนึ่งที่ค้นพบที่จังหวัดลพบุรีเป็นจารึกบนเสาศิลาแปดเหลี่ยมคาดว่าน่าจะเป็นเสาธรรมจักรจารึกด้วยอักษรปรวภาษาบาลีอายุราวพุทธศตวรรษที่12ค่ะซึ่งจารึกนี้นะคะก็มีความชำรุดไปในบางส่วนตัวอักษรเลือนรางแต่อาจารย์เฉเอมก็ได้อุตส่าห์ถอดคำออกมาแล้วก็เมื่อไปเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกก็ทำให้เราได้ทราบว่าเนื้อความนั้นคือส่วนของเนื้อความคาถาเยธัมมาส่วนของเนื้อความส่วนหนึ่งในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและพุทธอุทานที่พบในมหาวรรคและธรรมบทค่ะ 1. คาถาเยธัมมาธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุของธรรมเหล่านั้นและความดับของธรรมเหล่านั้น 2. ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบางตอนธรรมจักรประกอบด้วยความรู้3อย่างหรือ3ญาณคือความอย่างรู้อริยสัจสี่หรือสัจจญาณความอย่างรู้กิจที่จะต้องทำในอริยสัจสี่หรือกิจญาณความอย่างรู้ว่ากิจที่จะต้องทำในอริยสัจสี่ได้ทำสำเร็จแล้วหรือกัตตญาณ 3. พุทธอุทานคัมภีร์มหาวรรคเมื่อธรรมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่พราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารพร้อมทั้งเสนาเสียได้ดังดวงอาทิตย์ทำท้องฟ้าให้สว่างฉะนั้น 4. พุทธอุทานในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายธรรมบทเราแสวงหานายช่างผู้ทำเรือนเมื่อไม่ประสบจึงได้ท่องเที่ยวไปสู่สงสารมีชาติเป็นอเนกความเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์แหน่นายช่างผู้ทำเรือนเราพบท่านแล้วท่านจะทำเรือนอีกไม่ได้ซี่โครงทุกซี่ของท่านเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วจิตของเราถึงธรรมปราศจากเครื่องปรุงแต่งแล้วเพราะเราบรรลุธรรมที่สิ้นตัณหาแล้วนอกจากนี้ยังมีการค้นพบจารึกบนฐานรองธรรมจักรอักษรปรวภาษาบาลีอายุราวพุทธศตวรรษที่12ที่บ้านทุ่งขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนื้อความในจารึกเป็นดังนี้ค่ะพระธรรมจักรของพระมเหสีเจ้ามีเวียน3รอบมีอาการ12คือสัจจญาณกิจญาณกัตตญาณกำหนดแล้วด้วยอาการอย่างละ4จากจารึกคาถาเยธัมมาจารึกทรัพย์จำปาหนึ่งและฐานรองธรรมจักรก็ทำให้เราได้เห็นว่าชาวพุทธในสมัยทวารวดีนั้นไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะพวกเขาได้จานหลักคำสอนที่เป็นหัวใจหลักในพุทธศาสนาเอาไว้ได้จานเกี่ยวกับเรื่องของญาณ3ซึ่งเป็นเรื่องของความอย่างรู้อย่างเห็นภายในหรือญาณทัศนะจานพุทธอุทานหลังจากที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ธรรมเอาไว้แล้วซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่า
กษัตริย์ราชวงศ์พระภิกษุสามเณรแล้วก็ชาวพุทธในสมัยทวารวดีนั้นน่าจะมีการปฏิบัติธรรมกันอย่างกว้างขวางหรือมีหัวใจที่ฝักใฝ่ในธรรมะถึงได้มีการจารึกที่เป็นธรรมะอันลึกซึ้งนั้นเผยแผ่อยู่ทั่วไปในราชอาณาจักรภายใต้การสนับสนุนของราชวงศ์ค่ะทั้งนี้เพราะมีหลักฐานยืนยันให้เราได้ทราบว่าทางฝ่ายราชวงศ์หรือชนชั้นปกครองในสมัยทวารวดีนั้นก็ดำรงตนเป็นพุทธมามกะตัวอย่างเช่นจารึกบนฐานธรรมจักรของพระมเหสีที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้และจารึกบนฐานพระพุทธรูปสมัยทวารวดีอักษรปลวะภาษาสันสกฤตอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11-12 ค้นพบที่วัดจันทึกจังหวัดนครราชสีมาเนื้อความว่าพระมเหสีของพระเจ้าทวารวดีได้รับสั่งให้พระราชธิดาเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปนี้นอกจากนี้ยังมีจารึกบนฐานพระพุทธรูปวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรีอักษรหลังปลวะภาษาสันสกฤตอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ความว่าอธิบดีอาชวะผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าสัมภูกะเป็นผู้นำประชาชนชาวเมืองตังกุระในการสร้างพระพุทธรูปนี้ซึ่งพระเจ้าสัมภูกะเป็นอีกหนึ่งกษัตริย์ในสมัยทวารวดีจริงหรือไม่หรือเป็นกษัตริย์เมืองขึ้นหรือปกครองเมืองใกล้เคียงในประเด็นนี้ก็คงต้องหาหลักฐานมาอ้างอิงกันต่อไปค่ะในสมัยทวารวดีไม่ได้มีเพียงแต่หลักฐานการเข้ามาของพุทธศาสนาและวัฒนธรรมจากอินเดียค่ะแต่ยังมีร่องรอยการเข้ามาของพุทธศาสนาและวัฒนธรรมจากศรีลังกาด้วยซึ่งเราจะเห็นได้จากจารึกถ้ำนารายณ์ที่ค้นพบที่จังหวัดสระบุรีอักษรปลวะภาษามอญอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ค่ะชาวกุนทรีเมืองอนุราธปุระมีความเห็นพ้องต้องกันให้พ่อลุงสินายทะพร้อมชาวบ้านได้เป็นผู้นำจัดเตรียมการขับร้องฟ้อนรำเพื่อถวายแด่ปูชนียวัตถุภายในถ้ำนอกจากนี้ยังมีหลักฐานจารึกเนินสาบัวจังหวัดปราจีนบุรีอักษรหลังปลวะภาษาเขมรและบาลีสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1304 ค่ะท่านผู้ชมคะเนื้อหาจารึกเนินสาบัวที่ถอดความโดยอาจารย์เฉเอมนั้นมีความยาวทีเดียวค่ะแล้วก็มีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวโยงกับจารึกนี้ดังนั้นดิฉันจึงขอยกยอดที่จะนำเสนอในตอนต่อไปค่ะจากเนื้อหาจารึกที่ดิฉันได้นำเสนอในวันนี้ก็ทำให้เราได้ข้อสรุปว่าพื้นที่ในภาคกลางของประเทศไทยในสมัยทวารวดีนั้นน่าจะเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาแบบเถรวาททั้งนี้เพราะมีการค้นพบหลักฐานจารึกภาษาบาลีอยู่เป็นจำนวนมากและเราก็ยังได้ทราบว่ากษัตริย์และประชาชนส่วนใหญ่ในสมัยทวารวดีนับถือพุทธศาสนามีการจารึกหลักธรรมที่ลึกซึ้งซึ่งเป็นธรรมปฏิบัติเอาไว้นอกจากนี้เราก็ยังได้ทราบค่ะว่าชาวทวารวดีนั้นไม่ได้รับพุทธศาสนาเข้ามาจากทางฝั่งอินเดียแต่อย่างเดียวแต่ยังรับเอาพุทธศาสนาและวัฒนธรรมจากชาวศรีลังกาเข้ามาด้วยอย่างน้อยก็มีหลักฐานปรากฏให้เห็นอยู่2แห่งนั่นคือที่ค้นพบที่จังหวัดสระบุรีและปราจีนบุรีค่ะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย